เคยสงสัยกันไหมครับเวลาดูมวยวันแชมเปี้ยนชิพก่อนที่นักกีฬาจะขึ้นสังเวียนซัดกันนัวเนียเนี่ยมันมีพิธีรีตองอะไรเยอะแยะทั้งชั่งน้ำหนักตัวแล้วก็มีคำหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินกันนั่นก็คือคำว่าค่าน้ำเฮ้ยค่าน้ำอะไรวะเนี่ยค่าน้ำประปาเหรอหรือว่าค่าน้ำตาของคู่ต่อสู้ที่เราจะไปน็อกเขาเอาละครับทุกคนที่จริงแล้วเนี่ยคำว่าค่าน้ำในบริบทของการแข่งขันมวยวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงค่าน้ำที่เราจ่ายกันทุกเดือนหรอกนะครับแต่มันหมายถึงระดับน้ำในร่างกายของนักกีฬานั่นเองฟังดูอาจจะงงๆใช่ไหมล่ะครับคืออย่างนี้ครับในกีฬามวยเนี่ยการทำน้ำหนักให้ตรงตามพิกัดก่อนชกถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆถ้าใครทำน้ำหนักไม่ได้ก็อาจจะโดนปรับเงินหรือหนักกว่านั้นก็คืออดชกไปเลยแต่ทีนี้เนี่ยทางวันแชมเปี้ยนชิพเขามองว่าการที่นักกีฬาบางคนลดน้ำหนักเยอะๆแบบผิดวิธีโดยเฉพาะการรีดน้ำออกจากร่างกายมากๆเนี่ยมันอันตรายต่อสุขภาพแถมยังส่งผลต่อการชกในวันจริงด้วยเขาก็เลยคิดค้นระบบการตรวจวัดระดับน้ำในร่างกายหรือที่ภาษาบ้านเราเรียกกันว่าค่าน้ำขึ้นมานั่นเองเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะครับเขาใส่ใจสุขภาพนักกีฬามากๆเลยนะเนี่ยแล้วเขาวัดค่าน้ำกันยังไงล่ะเขาไม่ได้เอานิ้วจิ้มแล้วบอกว่าคนนี้ค่าน้ำดีหรอกนะครับวิธีการของเขาก็คือนักกีฬาจะต้องปัสสาวะใส่ถ้วยแน่นอนว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ใกล้ๆเพื่อป้องกันการโกงแล้วคุณหมอของวันแชมเปี้ยนชิพเขาก็จะเอาเครื่องมือที่เรียกว่า refractometer มาตรวจวัดความเข้มข้นของปัสสาวะหรือที่เรียกว่าความถ่วงจำเพาะของปัสสาวะนั่นเองครับถ้าค่าความถ่วงจำเพาะของปัสสาวะมันต่ำกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ซึ่งก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.0250 ก็แสดงว่านักกีฬาคนนั้นมีระดับน้ำในร่างกายที่เพียงพอหรือพูดง่ายๆก็คือค่าน้ำผ่านนั่นเองแต่ถ้าไม่ผ่านก็ต้องไปดื่มน้ำพักผ่อนแล้วมาตรวจใหม่ภายใน3ชั่วโมงแรกครับถ้ายังไม่ผ่านอีกงานเข้าเลยล่ะครับอาจจะโดนปรับเงิน 20% ของค่าตัวเลยทีเดียวโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยแล้วนักมวยไทยบ้านเราเขาเตรียมตัวยังไงกับเรื่องค่าน้ำนี้ล่ะนักมวยไทยส่วนใหญ่เขาก็จะมีวิธีการจัดการน้ำหนักแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าการรีดน้ำอยู่แล้วครับก็คือการค่อยๆลดปริมาณน้ำที่ดื่มกินอาหารที่มีน้ำน้อยๆแล้วก็อาจจะใส่ชุดซาวน่าออกกำลังกายเพื่อขับเหงื่อแต่พอมีเรื่องค่าน้ำเข้ามาเนี่ยนักมวยไทยก็ต้องปรับตัวกันหน่อยเพราะว่าจะรีดน้ำมากเกินไปจนร่างกายขาดน้ำมากๆก็ไม่ได้เดี๋ยวค่าน้ำไม่ผ่านเขาก็อาจจะต้องวางแผนการดื่มน้ำให้ดีๆในช่วงก่อนชั่งน้ำหนักเพื่อให้มั่นใจว่าน้ำหนักตัวจะลงตามเป้าแถมระดับน้ำในร่างกายก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านการตรวจด้วยสรุปง่ายๆเลยนะครับทุกคนค่าน้ำในวันแชมเปี้ยนชิพก็คือการตรวจระดับน้ำในร่างกายของนักกีฬาเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการลดน้ำหนักแบบผิดวิธีเขาจะวัดจากความเข้มข้นของปัสสาวะถ้านักกีฬาไม่ผ่านก็อาจจะโดนปรับเงินหรืออาจจะส่งผลต่อการขึ้นชกได้เลยทีเดียว